โอ้ตกดีตกดีตกนิ่งลมไม่แรงมากกลัวลมอย่างเดียวฝรั่งได้ผลแล้วคันนี้รอดแล้ว ลูกต้องไม่ล่วงแล้วคันนี้กล้วยจะฟื้นหรือเปล่าโอ้ยตกเยอะเลยฟ้าไม่ปล่อยคงจะตกหลายชั่วโมงแล้ว